ภาษาจีนที่เขียนคล้ายๆกันแต่ว่าเอากดเสียงจะไม่เหมือนกันนะเรามาดูกันระวังผิดนะอันนี้หันคือมากอันนี้หันเพิ่งอีกขีดนึงนะหันคือเกียรติอันคำนี้ลี่คือกำลังลี่แต่อันนี้หัวไม่ออกมาเตาคือมีดอันนี้ไม่คือขายนะคะการขายอันนี้หมายคือซื้อหมายปวดข้างบนก็เป็นหมายอันนี้ถูคือที่ดิงอันนี้ช่างคือขึ้นหรือบนนะคะ